다 같이 인사하시겠습니다. เราจะทักทายกันนะคะ 사와디카. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 오늘 주일 아침에 하나님 말씀 들으러 이렇게 배우러 오셔서 감사드립니다. ก็ในวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ในเช้าวันอาทิตย์แบบนี้เราได้มาอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันค่ะ 말씀을 하나님의 말씀으로 받아들이고 자신에게 유익이 되었으면 좋겠습니다. ก็อยากให้ทุกคนนะคะรับเอาพระวจนะนี้ไปแล้วก็ไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์สำหรับแต่ละคนค่ะ 예, 같이 기도하시겠습니다. เราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ 우주 만물을 창조하시고 인간 역사를 주관하시는 살아계신 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลโลกทั้งปวงและปกครองมวลมนุษยชาติ 우리가 죄인이었을 때 우리를 심판하지 않으시고 독생자 예수님을 이 땅에 보내주셨습니다. พระองค์ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมายังแผ่นดินโลกเพื่อช่วยให้เราคนบาปให้รอด 십자가에서 우리 대신하여 피 흘리시고 죽으시고 또 3일 만에 부활하셨습니다. ด้วยความที่พระองค์ทรงหลั่งเลือดและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเราและพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์มาเพื่อเรา 우리의 죄를 영원히 씻어주시고 하나님 자녀 삼아주신 크신 은혜 감사합니다. พระองค์ทรงประทานพระคุณอันยิ่งใหญ่ให้แก่เราโดยการที่พระองค์ทรงลบล้างบาปนั้นให้แก่เราและพระองค์ทรงประทานให้เราเป็นบุตรของพระองค์ 구원받은 우리 형제 자매님들 하나님 말씀을 배우는 가운데 신앙생활 잘할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้พี่น้องของเราที่ได้รับความรอดผ่านทางพระองค์นี้ได้เติบโตขึ้นในทางความเชื่อด้วยเถิด 아직 우리 중에 거듭나지 못한 사람들 있다면 계속해서 기회를 주시고 말씀에 집중할 수 있도록 도와주시옵소서. หากยังมีท่านใดในหมู่พวกเราที่ยังไม่ได้รับความรอดขอพระองค์ทรงช่วยให้พวกเขาเหล่านี้ตั้งจิตจดจ่ออยู่กับพระวจนะของพระองค์และได้รับความรอดได้ด้วยเถิด 시작하는 시간부터 마치는 시간까지 주 성령님께만 의지합니다. ตั้งแต่เริ่มต้นพระวจนะไปจนถึงจบพระวจนะเราขอฝากไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่เพียงผู้เดียว 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 네, 디모데후서 3장 13절 14절 찾겠습니다. เราจะเปิดหานะคะพระธรรม2ทิโมธีบทที่3ข้อที่13ถึงข้อที่14พร้อมกันค่ะ 네, 화면을 보시고 같이 읽겠습니다. หรืออาจจะดูที่หน้าจอนะคะแล้วก็อ่านพร้อมกันค่ะ ในขณะที่คนชั่วและคนเจ้าเล่ห์จะเลวลงกว่าเก่า อีกทั้งยังล่อลวงคนอื่นและถูกคนอื่นล่อลวงด้วย แต่ท่านจงดำเนินต่อไปในสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วและเชื่ออย่างมั่นคง และท่านก็รู้ว่าท่านเรียนมาจากใคร 오늘 그리스도 안에서 말씀 생활이라는 제목으로 같이 생각해 보겠습니다. ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้พระวจนะกันในหัวข้อชีวิตตามพระวจนะในพระคริสต์กันค่ะ 이 말씀처럼 이 세상은 속고 속이는 세상입니다. อย่างที่พระวจนะนี้ได้บอกไว้นะคะว่าในโลกใบนี้มีแต่สิ่งหลอกลวงค่ะ 여러분 이 세상에 과연 믿을 것이 무엇이 있을까요? คือในทุกคนคะในโลกใบนี้สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเชื่อถือได้จริงๆอะค่ะคิดว่ามันคืออะไรคะ 인터넷에 수많은 정보들이 있지만 믿을 수 있는 것은 극히 작습니다. ถึงแม้ว่าในอินเทอร์เน็ตนะคะจะมีข้อมูลมากมายนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะเชื่อถือได้นั้นมันมีเพียงแค่นิดเดียวค่ะ 도서관에 가면 엄청난 많은 양의 책이 있지만 그것이 다 진리는 아니에요. หรือถึงแม้ว่าเราจะไปที่หอสมุดนะคะในนั้นนะคะสมุดหนังสือที่เชื่อถือได้จริงๆก็มีไม่มากค่ะที่เป็นความจริง 친한 사람들의 말도 믿을 수 없는 세상이 되었습니다. หรือว่าคนใกล้ๆตัวเราคำพูดของเขาก็ไม่สามารถที่จะเชื่อถือได้ค่ะ 왜냐하면 이 세상은 바로 공중 권세 잡은 자 사탄 마귀가 주관하기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าในโลกใบนี้นะคะมีมารซาตานเนี่ยคอยครอบงำอยู่หรือว่ามารซาตานเนี่ยมีอำนาจอยู่ในอากาศนั่นเองค่ะ 마귀는 모든 사람들을 속여서 진리를 알지 못하게 방해합니다. มารซาตานนะคะกำลังล่อลวงทุกคนเนี่ยด้วยความเท็จนะคะและนำไปสู่ความบาปค่ะ 말씀을 깨닫지 못하게 해서
결국 심판받고 지옥으로 데려갑니다. เพราะว่าไม่สามารถที่จะรู้ความจริงได้ใช่ไหมคะ ผลสุดท้ายแล้วก็คือถูกมารซาตานเนี่ยนำดึงลงไปสู่นรกค่ะ 그러나 진리의 말씀인 성경을 배워서 하나님의 사랑을 깨달으면 천국으로 갈 수 있는 거예요. แต่ถ้าหากว่าเราได้เรียนรู้และตระหนักรู้ถึงพระวจนะของพระเจ้านะคะ เราก็จะสามารถที่จะขึ้นสวรรค์ได้ค่ะ 유일하게 이 세상 수많은 거짓에서 그 속임에서 벗어날 수 있는 방법은 하나님 말씀밖에 없습니다. ก็คือวิธีที่เราจะสามารถสลัดการล่อลวงในโลกใบนี้ออกไปได้มีเพียงแค่พระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นค่ะ 그래서 가장 중요한 것은 말씀을 통해서 하나님의 사랑을 깨닫는 것이 첫 번째예요. ดังนั้นสิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยก็คือเราต้องตระหนักรู้ถึงความรักของพระเจ้าก่อนค่ะ 여러분 교회를 다닌다고 해서 구원받은 것이 아니에요. ทุกคนคะการเข้าโบสถ์นะคะไม่ใช่การได้รับความรอดค่ะ 예, 내가 기도 응답을 받았다고 해서 그것이 구원받은 게 아닙니다. หรือว่าการที่เราอธิษฐานแล้วเราได้รับการตอบรับการอธิษฐานนั่นก็ไม่ใช่การได้รับความรอดนะคะ 내가 병 고침을 받았다고 해서 그것이 구원받은 증거가 아니에요. หรือว่าเราได้รับการรักษาโรคให้หายนั่นก็ไม่ใช่การได้รับความรอดค่ะ 내가 복권에 당첨되고 잘 먹고 잘 살아졌다고 해서 그것이 구원받은 것이 아닙니다. หรือว่าการที่เราถูกเลขถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะ ชีวิตกินดีอยู่ดีมากยิ่งขึ้น นั่นก็ไม่ใช่การได้รับความรอดค่ะ 진리인 하나님의 말씀을 통해서 예수님의 사랑을 알고 깨닫는 것이 구원입니다. คือความรอดนะคะคือการที่เราตระหนักรู้ถึงความจริงตระหนักรู้ถึงความรักของพระเยซูนะคะ นั่นคือความรอดที่แท้จริงค่ะ 그리고 구원받은 이후에도 사탄 마귀가요 우리 신앙생활을 못하게 하려고 계속 속여요. และหลังจากที่เราได้รับความรอดแล้วนะคะ มารซาตานเนี่ยก็จะคอยขัดขวางเราให้เราล้มเหลวอยู่ตลอดเวลาค่ะ 그래서 우리는 속지 않기 위해서 진짜와 가짜를 구별할 수 있는 눈이 있어야 됩니다. ดังนั้นนะคะเพื่อที่ให้เราเนี่ยไม่ต้องตกอยู่ในการล่อลวงของมารซาตานเราจึงต้องมีตาที่สามารถจะแยกแยะระหว่างความจริงกับเรื่องที่เป็นเรื่องโกหกได้ค่ะ 바로 하나님의 말씀으로 분별이 가능합니다. นั่นก็คือพระวจนะของพระเจ้าที่มีฤทธานุภาพที่จะสามารถแยกแยะได้ค่ะ 우리 조상 아담은 사탄 마귀의 거짓말에 속아서 죄를 범했고 이 온 세상의 죄를 물려줬습니다. บรรพบุรุษของเราเองก็เช่นเดียวกันอย่างอดัมนะคะที่ตกอยู่ในการล่อลวงของมารซาตานนะคะทำให้เขาเนี่ยไหลไปตามการล่อลวงของมารซาตานค่ะ 그 아담과 하와를 속였던 마귀가 지금도 수많은 사람들을 속여서 지옥으로 데리고 가요. การที่อาดัมถูกมารซาตานล่อลวงนะคะยังมาจนถึงในปัจจุบันนี้ เพราะว่ามันนำมาซึ่งการที่มารซาตานเนี่ยจะดึงพามนุษย์ทุกคนนะคะลงไปสู่นรกค่ะ 그리고 구원받은 그리스도인들에게도 속여서 신앙생활을 망치게 하고 있습니다. และมันนะคะกำลังหลอกล่อหรือว่าล่อลวงคริสเตียนที่ได้รับความรอดแล้วนะคะให้ชีวิตในทางความเชื่อของเราเนี่ยล้มลงค่ะ 여기 14절 다시 보시겠습니다. เดี๋ยวเราจะดูในข้อที่14อีกหนึ่งรอบนะคะ 그러나 너는 배우고 확신한 일에 거하라 라고 했습니다. บันทึกไว้ว่าแต่ท่านจงดำเนินต่อไปในสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วและเชื่ออย่างมั่นคงและท่านก็รู้ว่าท่านเรียนมาจากใคร 여러분 우리가 마귀에게 속지 않기 위해서는 확실히 성경을 배워야 되는 거예요. ทุกคนคะถ้าเราไม่อยากที่จะถูกมารซาตานล่อลวงนะคะเราจะต้องเรียนพระคัมภีร์ให้เข้าใจเป็นอย่างดีค่ะ 세상에 수많은 위조 지폐가 있습니다. คือในโลกใบนี้นะคะมีการล่อลวงหลายอย่างค่ะ 여기 1000바트짜리 지폐가 있어요. ตรงนี้นะคะมีเงินจริงกับอยู่1,000ค่ะ 전문가들이 아니면 무엇이 가짜인지 진짜인지 구별할 수가 없습니다. ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะคะก็จะแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนคือแบงค์จริงอันไหนคือแบงค์ปลอม 여러분 진짜 지폐를 구별할 수 있는 방법이 있습니다. ทุกคนคะมันมีวิธีแยกระหว่างแบงค์จริงแบงค์ปลอมอยู่ค่ะ 수많은 가짜 지폐를 공부해서는 안 돼요. คือเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับแบงค์ปลอมหลายๆอย่างไม่ได้ค่ะ 가짜 지폐를 자꾸 공부하면 헷갈려요. ถ้าเราเรียนแค่แบงค์ปลอมอะค่ะมันจะทำให้เราสับสน 진짜 지폐만 공부하면 나머지는 다
가짜로 분별될 수 있는 겁니다. แค่ศึกษาแบงก์จริงเท่านั้นนะคะจะทำให้เราสามารถแยกแยะออกว่าที่เหลือเนี่ยเป็นแบงก์ปลอมค่ะ 마찬가지로 이 진짜 지폐, 진리인 우리 하나님의 말씀을 배워서 마귀로부터 우리를 건져내야 됩니다. เช่นเดียวกันนะคะถ้าเราเรียนรู้พระวจนะซึ่งเป็นความจริงเนี่ยเราก็จะสามารถแยกแยะในสิ่งที่กำลังหลอกลวงเราบนโลกใบนี้ได้ค่ะ 그리고 우리가 신앙생활 하면서요. 왜 하나님을 기쁘시게 하지 못할까요? และในขณะที่เราใช้ชีวิตในทางความเชื่อค่ะทุกคนสงสัยไหมคะว่าทำไมเราถึงดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ได้ 하나님 말씀에 순종하지 않고 왜 자꾸 육신적인 것을 먼저 생각할까요? ทุกคนคิดว่าทำไมเราถึงเลือกเอาแต่ความคิดของตัวเองมาเป็นที่หนึ่งแต่ว่าไม่กลับกลายเป็นว่าไม่เลือกพระวจนะของพระเจ้าล่ะคะ 그 이유는 말씀 안에 확실히 거하지 못했기 때문에 그래요. เหตุผลนั้นนะคะก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ยึดมั่นในพระวจนะอย่างมั่นคงนั่นเองค่ะ 말씀을 배우고 말씀을 확실히 아는 사람은 순종할 수 있고 신앙생활 승리할 수 있는 겁니다. คนที่เรียนรู้และยึดมั่นในพระวจนะนะคะอย่างมั่นคงเนี่ยจะสามารถเลือกพระประสงค์ของพระเจ้าและสามารถที่จะเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าได้ค่ะ 여러분 물고기가 물 밖에서 살 수 있을까요? ทุกคนคะปลาค่ะมันสามารถใช้ชีวิตอยู่นอกน้ำได้ไหมคะ 네, 살 수 없어요. ไม่ได้ค่ะ 마찬가지로 그리스도인이 말씀 밖에서 살아갈 수가 없습니다. เช่นเดียวกันค่ะคริสเตียนอย่างเราเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่นอกพระวจนะได้ค่ะ 물고기가 물 속에서 살아야 되는 것처럼 그리스도인은 말씀 안에서 신앙생활이 가능합니다. คริสเตียนนะคะต้องดำเนินชีวิตในทางความเชื่ออยู่ภายในพระวจนะเช่นเดียวกับปลาที่มันจะต้องมีชีวิตอยู่ใต้น้ำค่ะ 요한일서 3장 9절 말씀 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมหนึ่งยอห์นนะคะบทที่3ข้อที่9พร้อมกันค่ะ ผู้ที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปเพราะเชื้อของพระเจ้าอยู่ในคนนั้นและเขาทำบาปไม่ได้เพราะเขาเกิดจากพระเจ้า 여기 하나님의 씨가 우리 속에 거한다고 했습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าเพราะเชื้อของพระเจ้าอยู่ในคนนั้นก็คืออยู่ในเราค่ะ 여기 하나님의 씨는 바로 하나님 말씀을 말합니다. เชื้อของพระเจ้าในที่นี้นะคะมีความหมายว่าพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 하나님의 말씀이 자기 속에 있는 사람은 죄를 짓지 아니하나니라고 했습니다. คือบอกไว้ว่าคนที่มีพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในตัวเองนะคะจะไม่มีทางทำบาปค่ะ 여러분 우리 구원받기 전에는요 하나님의 씨가 없었고 죄 씨가 있어서 죄를 주렁주렁 맺었습니다. ทุกคนคะก่อนที่เราจะได้รับความรอดนะคะเราไม่ได้มีเชื้อของพระเจ้าอยู่ภายในเรานะคะแต่ว่าเรามีเชื้อบาปเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำบาปโดยธรรมชาติค่ะ 그러나 구원받은 이후에는 하나님의 씨, 말씀이 들어왔기 때문에 죄의 열매가 아니라 성령의 열매를 맺게 되는 거예요. แต่หลังจากที่เราได้รับความรอดแล้วนะคะภายในเราเนี่ยมีเชื้อของพระเจ้าอยู่ทำให้แทนที่เราจะเกิดผลเป็นบาปนะคะแต่ว่าเราเกิดผลเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์แทนค่ะ 그래서요 여기 씨가 들어왔으니까 옛날하고 삶이 조금씩 바뀌는 거예요. ดังนั้นพอเชื้อนั้นเข้ามาอยู่ในเราแล้วนะคะความในชีวิตของเราค่ะจะเปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อก่อนค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ 이전에는 죄를 짓는 것을 좋아하고 즐거워했는데 지금은 마음이 자꾸 불편해져요. เมื่อก่อนนะคะเราเห็นบาปเราก็จะทำเหมือนแบบอยากจะทำเรื่อยๆนะคะแต่พอเรามีเชื้อนี้อยู่ในใจเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปค่ะ 죄가 불편하지 않고 계속 죄를 좋아하고 즐거워한다면 정말 내가 구원받은 사람인지 자신을 돌아봐야 됩니다. ถ้าเกิดว่าเรายังมีจิตใจที่อยากจะทำบาปอยากจะสนุกที่จะทำบาปนะคะเราต้องกลับมาทบทวนตัวเองพิจารณาตัวเองดีๆว่าเราเนี่ยได้รับความรอดแล้วจริงๆหรือยัง 베드로전서 2장 2절 말씀에 갓난아이들 같이 순전하고 신령한 젖을 사모하라. 이는 이로 말미암아 너희로 구원에 이르도록 자라게 하려 함이라. ในพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อที่2นะคะบันทึกไว้ว่าเช่นเดียวกับทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปนเพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด 여러분 아기가 성장을 하기 위해서는
일정한 음식을 계속 먹어야 됩니다. ทุกคนคะถ้าเด็กทารกอะเพื่อจะให้น้องเติบโตมันก็ต้องกินอาหารเข้าไปใช่ไหมคะ 우리 그리스도인에게 영적인 음식이 무엇일까요? แล้วสำหรับคริสเตียนเราอาหารทางฝ่ายจิตวิญญาณคืออะไรคะ 네, 여기 바로 신령한 젖 하나님의 말씀을 말합니다. ตรงนี้นะคะคำว่าน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปนในที่นี้ก็มีความหมายว่าพระวจนะของพระเจ้านั่นเองค่ะ 네, 우리 갓난아기들 입을 잘 보셔요. ลองดูที่เด็กปากของเด็กทารกดีๆนะคะ 네, 엄마 젖을 먹고 싶어서 입을 자꾸 움직이잖아요. คือเพราะว่าอยากกินนมแม่มากๆ ปากก็เลยขยับอยู่ตลอดเวลาค่ะ 마찬가지로 죄 사함 받은 사람은 구원받은 사람은 하나님의 말씀을 먹고 싶어서 자꾸 입을 움직이는 거예요. และคริสเตียนเราที่ได้รับความรอดนะคะ เราต้องใฝ่หาที่อยากจะดื่มน้ำนมฝ่ายวิญญาณของพระเจ้าซึ่งนั่นก็คือพระวจนะของพระองค์ เราก็ต้องขยับปากอยู่เสมอค่ะ 아기가 젖을 먹지 않으면 병에 걸리고 생명도 위험하잖아요. เพราะว่าถ้าเด็กทารกไม่กินนมไม่ดื่มนมใช่ไหมคะ ร่างกายก็จะไม่แข็งแรงจะเป็นอันตรายค่ะ 우리도 하나님 말씀을 먹지 않으면 온갖 병에 걸리고 생명이 위험할 수도 있는 거예요. เราเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ผู้ที่เชื่อที่ได้รับความรอดแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รับพระวจนะของพระเจ้าเข้าไปนะคะ ชีวิตทางฝ่ายวิญญาณของเราก็จะตกอยู่ในอันตรายเช่นเดียวกันค่ะ 그리고 이 말씀에 이는 이로 말미암아 너희로 구원에 이르도록 자라게 하려 함이라. และในพระวจนะนี้นะคะบอกไว้อีกว่าเพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด 여기서 구원은 영혼 구원이 아니라 바로 생활 구원을 말합니다. ความรอดในที่นี้นะคะไม่ใช่ความรอดทางฝ่ายวิญญาณ แต่เป็นความรอดทางเนื้อหนังร่างกายค่ะ 하나님의 말씀을 사모하고 잘 먹으면 우리 생활이 점점점 거룩하게 변한다는 것을 말해요. คือกำลังบอกว่าถ้าเราเนี่ยปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณของพระเจ้านะคะ ชีวิตของเราเนี่ยก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะ 그럼 반대로 말하면 하나님 말씀을 먹지 않으면 사모하지 않으면 우리 생활 구원이 이루어지지 않는다는 뜻입니다. ถ้าในพูดในทางกลับกันนะคะ ถ้าเราไม่เลือกรับพระวจนะของพระเจ้าเข้าไปเนี่ยชีวิตในการดำรงชีวิตของเราเนี่ยชีวิตในทางความเชื่อของเราก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะไม่เติบโตค่ะ 빌립보서 2장 12절 말씀 그러므로 나의 사랑하는 자들아 너희가 나 있을 때뿐 아니라 더욱 지금 나 없을 때에도 항상 복종하여 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라. ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อที่12นะคะบันทึกไว้ว่าฉะนั้นพวกที่รักของข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ท่านเชื่อฟังข้าพเจ้าอยู่เสมอท่านจงอุตสาห์ประพฤติอย่างสมกับความรอดของท่านทั้งหลายด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่นไม่เฉพาะในเวลาที่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยเท่านั้นแต่มากยิ่งกว่านั้นอีกในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่อยู่ 네, 여기 빨간색 글자를 보면 하나님 말씀에 항상 복종하면서 우리의 생활 구원을 이루어가는 겁니다. ตรงนี้นะคะถ้าดูตัวหนังสือสีแดงเนี่ยจะบันทึกไว้ว่าเชื่อฟังข้าพเจ้าอยู่เสมอสมกับความรอดของท่าน 그래서 형제 자매님들을 가만히 보면요. 아, 성장했다라는 것을 금방 눈치챌 수 있습니다. ดังนั้นนะคะถ้าเราลองดูดีๆนะคะเราจะเห็นถึงความเติบโตของความรอดของคนอื่นได้ค่ะ 항상 말씀 배우는 곳에 참석하고 말씀에 순종하는 삶을 사는 형제 자매님들은 오? 왜 저렇게 변했지? 점점 거룩해지네? 라고 금방 알 수 있어요. เราจะสามารถรู้ว่าพี่น้องคนนั้นนะคะมีความเชื่อที่เติบโตได้ด้วยการเขาเข้าร่วมการสามัคคีธรรมทุกอาทิตย์เขาฟังพระวจนะบ่อยๆค่ะ 그런데 말씀도 참석하지 않고 말씀도 읽지 않고 순종하지 않으면 점점점 세상과 더 가까워지는 걸 볼 수 있습니다. แต่ถ้าเราจะเห็นได้ว่านะคะถ้าใครบางคนที่ไม่ค่อยเข้าร่วมฟังพระวจนะไม่อ่านพระวจนะไม่เชื่อฟังนะคะเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าความเชื่อของเขาไม่ได้เติบโตขึ้นค่ะ 그래서 신앙생활은 말씀 생활이라고 할 정도로 너무나 중요한 거예요. 신앙생활이라는 것은 말씀 생활이라는 겁니다. ค่ะคำว่าชีวิตในทางความเชื่อนะคะพูดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือชีวิตที่ดำเนินตามพระวจนะนั่นเองค่ะ 그리고 그리스도인들에게 그 말씀이 어떤 영향을 미치는지 살펴보겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าพระวจนะนั้นมีผลอย่างไรต่อชีวิตของคริสเตียนค่ะ 욥기 23장 12절 읽겠습니다.
เราจะอ่านพระธรรมโยบนะคะบทที่ 23 ข้อที่ 12 พร้อมกันค่ะ ข้ามิได้ภาคจากพระบัญญัติแห่งไพรพระโอษฐ์ของพระองค์ ข้าสะสมพระวจนะแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์ไว้มากกว่ากฎเกณฑ์ของข้า 자, 욥은 3,500년 전 사람입니다. ทุกคนคะโยบนะคะเป็นคนที่อยู่มาตั้งแต่ 3,500 ปีที่แล้วค่ะ 그런데 고백하기를 일정한 음식보다 하나님 말씀을 더 귀하게 생각했어요. แต่เขาได้พยานออกมาว่าเขาเนี่ยได้สะสมพระวจนะของพระเจ้าไว้มากกว่ากฎเกณฑ์ของเขาค่ะ 여기 맛있는 음식이 있어요. ตรงนี้นะคะมีอาหารอร่อยๆอยู่เยอะมากค่ะ 여러분 이 음식을 더 사모하세요? 아니면 하나님 말씀을 더 사모하세요? ทุกคนควรจะต้องปรารถนาอาหารอร่อยๆพวกนี้หรือปรารถนาพระวจนะของพระเจ้ามากกว่าคะ 솔직히 말씀해 보세요. ลองตอบออกมาตรงๆค่ะพูดตรง 여러분 구원받기 전에는 우리가 이 음식을 더 사모했습니다. ๆก็ก่อนที่เราจะได้รับความรอดนะคะ เราก็จะปรารถนาอาหารพวกนี้มากกว่าค่ะ 그리고 우리의 건강을 위해서 이 음식을 잘 먹는 것도 중요합니다. และก็เพื่อที่จะให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ อาหารพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ 그런데 하나님의 자녀가 된 이후에는 음식에 대한 욕심보다는 하나님 말씀에 대한 욕심이 점점점 커져야 되는 거예요. แต่หลังจากที่เราได้รับความรอดแล้วนะคะ มากยิ่งกว่าอาหารพวกนี้ที่เราปรารถนาก็คือ เราจะปรารถนาพระวจนะของพระเจ้ามากยิ่งกว่าและความเชื่อของเราก็จะค่อยเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ 여러분 이 성경은 나를 내 생명을 살린 책이잖아요. ทุกคนคะหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ช่วยชีวิตเราไว้ค่ะ 그리고 성장하고 자라는 것도 하나님 말씀으로만 가능한 거예요. และการที่จะเติบโตขึ้นไปได้ก็มีเพียงพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นค่ะ 여러분 육체는 시간이 지나면서 쇠약해지고 병이 들고 결국은 없어집니다. ทุกคนคะร่างกายของเราค่ะ เมื่อเวลามันผ่านไปเรื่อยๆ มันก็จะค่อยห่อเหี่ยวลงทั้งเป็นโรคบ้างอะไรบ้างค่ะ 그런데 여러분 영혼은 영원히 죽지 않아요. แต่ว่าจิตวิญญาณของเราค่ะ มันอยู่ชั่วนิรันดร์ค่ะ 예. 그래서 내 영혼과 마음을 튼튼하게 하려면 하나님 말씀을 잘 섭취해야 됩니다. ดังนั้นเพื่อจะให้จิตวิญญาณของเราแข็งแรงนะคะ เราจะต้องเคี้ยวพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 그래서 첫 번째로는 말씀은 나에게 영적인 힘을 준다. 너무 중요합니다. ดังนั้นนะคะพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ 예. 그리고 두 번째로는 말씀은 우리가 죄를 짓지 않도록 보호해 줍니다. พระวจนะของพระเจ้านะคะเป็นสิ่งที่ปกป้องเราค่ะ 에덴 동산의 아담과 하와는 하나님 말씀이 없었기 때문에 불순종했습니다. ในสวนเอเดนนะคะอาดัมและเอวาได้ละทิ้งพระวจนะของพระเจ้าโดยการที่ไม่เชื่อฟังค่ะ 예. 성경의 그 믿음의 선배들은 하나님의 말씀을 가까이 했기 때문에 죄를 이길 수가 있었어요. คือพี่น้องที่ได้รับความรอดก่อนนะคะ ด้วยความที่เขามีพระวจนะอยู่ในใจเสมอ เขาจึงสามารถเอาชนะบาปได้ค่ะ 그런데 구원받은 우리 그리스도인도 하나님 말씀을 멀리하면 죄를 쉽게 짓는 거예요. แต่ถ้าเกิดว่าเราคริสเตียนที่ได้รับความรอดแล้วนะคะแต่ว่าเราเนี่ยอยู่ห่างไกลพระวจนะของพระองค์มันก็จะทำให้เราเนี่ยล้มลงต่อบาปได้ง่ายค่ะ 로마서 8장 2절 말씀에 이는 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였습니다. ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 2 นะคะบันทึกไว้ว่า เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย 여기 법이라는 것은 바로 힘을 말합니다. ทุกคนคะคำว่ากฎตรงนี้นะคะหมายถึงอำนาจค่ะ 두 가지 힘이 나오죠. มีอำนาจ2 สิ่งใช่ไหมคะ 첫 번째는 생명의 성령의 힘이 나오고 두 번째는 죄와 사망의 힘이 나옵니다. อำนาจแรกนะคะก็คืออำนาจของพระวิญญาณแห่งชีวิต และอำนาจที่2นะคะคืออำนาจแห่งบาปและความตายค่ะ 우리 예수님께서 십자가에서 피를 흘리고 죽으실 때 죄와 사망을
죽여버린 겁니다. ในตอนที่พระเยซูคริสต์ของเรานะคะถูกตึงบนไม้กางเขนและสิ้นพระชนม์ในเวลานั้นคือเวลาที่เราหลุดพ้นออกจากอำนาจของบาปและความตายค่ะ 그 십자가의 사랑을 깨달은 사람에게는 생명의 성령의 힘이 내 속에 들어온 겁니다. คนที่ได้รับรู้ถึงความรักนั้นนะคะอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในเราค่ะอำนาจของพระวิญญาณแห่งชีวิตจะมีอยู่ในเราค่ะ 그래서 우리를 주관하는 것은 여기 죄와 사망의 힘이 아니라 생명과 성령의 힘이라는 것을 꼭 기억하셔야 됩니다. ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องจำไว้นั่นก็คือนะคะสิ่งที่ควบคุมชีวิตเราในตอนนี้ไม่ใช่อำนาจแห่งบาปและความตายแต่เป็นอำนาจของพระวิญญาณแห่งชีวิตค่ะ 성령을 쫓아서 살아간다는 뜻은 결국 하나님 말씀을 따라간다는 거예요. การดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนะคะก็คือหมายถึงการที่เราดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้านั่นเองค่ะ 여러분 성령 충만하다는 뜻은 말씀이 충만하다는 뜻이에요. ทุกคนคะคำว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หมายถึงว่าเราเต็มเปี่ยมไปด้วยพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 어떤 분들은 착각을 하셔요. บางคนอาจจะสับสนค่ะ 내가 마음이 너무 좋고 기분이 좋으면 성령 충만하다고 오해하셔요. ถ้าจิตใจของฉันรู้สึกดีถ้าฉันรู้สึกดีนะคะมันก็หมายถึงว่าฉันเนี่ยเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 성령 충만은 내 기분이나 감정이 아니라 하나님 말씀을 많이 가지고 있으면 성령 충만인 거예요. แต่การเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความรู้สึกเลยแม้แต่นิดเดียวแต่เป็นการที่เราเนี่ยมีพระวจนะเต็มอยู่ในเราค่ะ 그리고 말씀을 가까이 하면 세상, 마귀, 그리고 우리의 육신 이 세 가지가 멀어지게 됩니다. และถ้าเราอยู่ติดสนิทกับพระวจนะนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยออกห่างจากมารโลกและเนื้อหนังได้ค่ะ 반대로 말씀을 멀리하면 세상과 가까워지고 마귀와 가까워지고 네 육신대로 살아가는 거예요. ในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าเราออกห่างจากพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมันจะทำให้โลกมารและเนื้อหนังเนี่ยครอบงำเราได้ค่ะ 시편 119편 9절 말씀 청년이 무엇으로 그 행실을 깨끗게 하리이까 주의 말씀을 따라 삼갈 것이니이다. ในพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อที่9บันทึกไว้ว่าคนหนุ่มจะรักษาวิถีทางของตนให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรก็โดยปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ 여러분 이 말씀 잘 보세요. ทุกคนดูพระวจนะนี้ดีๆนะคะ 인생에 정답이 나와 있잖아요. มีคำตอบของชีวิตออกมาอยู่ค่ะ 우리가 거룩하게 살아갈 수 있는 방법은 하나님 말씀을 따라가는 거다라고 되어 있습니다. บอกไว้ว่าวิธีที่จะทำให้วิถีทางชีวิตของเราบริสุทธิ์ได้นั่นก็คือปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์นั่นเองค่ะ 똑같이 11절 말씀에도 내가 주께 범죄치 아니하려 하여 주의 말씀을 내 마음에 두었나이다. และในข้อที่11ก็มีบันทึกไว้ว่าข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ 이 말씀에도 하나님 말씀을 내 마음에 두면 죄를 안 짓는다. 그죠? 돼 있습니다. ก็มีพระวจนะนี้ก็บันทึกไว้อีกใช่ไหมคะว่าพระดำรัสของพระองค์ถ้าเราเก็บรักษาไว้ในใจเนี่ยเราจะไม่ทำบาปอีกต่อไป 여러분 인생에서 말씀을 굳게 세우는 사람은 죄가 나를 주장할 수 없는 거예요. ทุกคนคะถ้าคนใดนะคะที่ตั้งมั่นอยู่ในพระวจนะมีพระวจนะอยู่ในใจนะคะบาปเนี่ยไม่สามารถที่จะครอบงำเราได้อีกต่อไปค่ะ 혹시나 우리가 실수로 죄를 지었다고 할지라도 하나님께서는 말씀으로 우리를 깨끗하게 돌이켜 주시는 거예요. และถึงแม้ว่าอาจจะมีวันใดวันหนึ่งที่เราทำผิดพลาดไปแต่พระเจ้าเนี่ยค่ะจะทรงช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่ากลับมาเป็นดั่งเดิมได้ค่ะ 그리고 세 번째로는 말씀은 사람을 겸손하게 변화시킵니다. และอย่างที่3นะคะพระวจนะเนี่ยทำให้มนุษย์มีใจถ่อมลงค่ะ 우리는 원래 죄성을 가지고 있기 때문에요. 교만한 사람입니다. ทุกคนคะในตอนที่เรายังไม่ได้รับความรอดนะคะเราเคยเป็นคนที่มีจิตใจที่หยิ่งพยองค่ะถือตัว 그런데 교만한 것을 내가 노력해서 겸손하게 바꿀 수는 없어요. แต่ว่าการจิตใจที่หยิ่งพยองนี้นะคะมันไม่ได้หายไปโดยการที่เราพยายามที่จะให้มันหายนะคะ 여러분 사람들 앞에서
겸손한 척 할 수는 있습니다. ทุกคนคะในตอนที่เราอยู่ต่อหน้าคนอื่นเราจะอาจจะแกล้งทำเป็นถ่อมใจลงก็ได้ค่ะ 친절하게 대한다고 해서 그것이 하나님 앞에 겸손이 아니에요. แต่การที่เราทำดีต่อคนอื่น หรือว่าเป็นคนใจดีนะคะ มันไม่ใช่การถ่อมใจต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าค่ะ 우리 스스로 노력으로는 겸손해질 수 없는데 하나님 말씀으로는 가능합니다. คือด้วยความพยายามของเรานะคะ มันไม่สามารถที่จะทำให้จิตใจที่หยิ่งพยองนี้หายออกไปได้ แต่มีเพียงพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้จิตใจของเราถ่อมลงได้ค่ะ 여기 신명기 17장 19절 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่17ข้อที่19พร้อมกันค่ะ ให้มันอยู่กับเขาและให้เขาอ่านตลอดชีวิตของตน เพื่อเขาจะได้เรียนรู้ที่จะยำเกรงพระยาเวห์พระเจ้าของเขา โดยรักษาถ้อยคำทั้งสิ้นในธรรมบัญญัตินี้ และกฎเกณฑ์เหล่านี้และทำตาม 여기 말씀을 읽고 그리고 배우고 지켜라 세 가지가 나오죠. ตรงนี้นะคะมีออกมา3อย่างก็คือให้อ่านพระวจนะเรียนรู้พระวจนะรักษาและทำตามพระวจนะค่ะ 다시 세 가지 말해볼까요? เรามาพูด3อย่างนี้กันพร้อมกันนะคะ 읽고 อ่าน 배우며 เรียนรู้ 지켜 행하라. รักษาและทำตาม 20절 말씀. 그리하면 그의 마음이 그 형제 위에 교만하지 아니하고라고 되어 있습니다. ในข้อที่20นะคะบันทึกไว้ว่า เพื่อว่าจิตใจของเขาจะไม่ได้ยกขึ้นสูงกว่าพี่น้องของตนค่ะ 아, 겸손해지는 방법이 나와 있습니다. ตรงนี้นะคะมีวิธีที่จะทำให้ใจของเราเนี่ยถ่อมลงค่ะ 하나님 말씀을 읽고 배우고 순종하는 겁니다. ก็คืออ่านพระวจนะของพระเจ้าเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้า และรักษาและทำตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 이게 신앙의 원리입니다. นี่คือหลักการของความเชื่อค่ะ 말씀을 가까이 하는 사람은 하나님과 내 자신의 관계를 정확하게 아는 거예요. การที่อยู่ติดสนิทกับพระวจนะของพระเจ้านะคะจะทำให้เรามั่นใจในความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าค่ะ 그래서 고개가 숙여지고 마음이 낮아질 수밖에 없는 겁니다. ดังนั้นมีทางเดียวคือเราจะต้องยอมคุกเข่าลงและยอมจำนนต่อพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 그런데 말씀이 없으면 사람과 사람을 자꾸 비교해요. แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพระวจนะอยู่ในใจนะคะมันจะมีการเปรียบเทียบระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ค่ะ 저 사람은 나보다 못났어. หมดนั้น 못났어. ตอนซ่องอะไรอ่ะ 저 사람은 나보다 돈이 없어. คนนั้นน่ะเงินไม่ได้เยอะกว่าฉันเท่าไหร่นักหรอก 저 사람은 나보다 못생겼어. คนนั้นน่ะไม่ได้หล่อกว่าฉันนะ 등등 자꾸 판단하고 교만하게 됩니다. คือมันจะมีจิตใจที่หยิ่งพยองหรือว่าถือตัวประมาณนี้ค่ะ 그리고 네 번째로 말씀은 우리의 신앙을 든든히 세워줍니다. และในข้อที่4นะคะพระวจนะเนี่ยทำให้ความเชื่อของผู้เชื่อมั่นคงค่ะ 사도행전 20장 32절 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมกิจการบทที่20ข้อที่32ค่ะ บัดนี้ข้าพเจ้าฝากท่านไว้กับพระเจ้า และกับคำแห่งพระคุณของพระองค์ ซึ่งสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้ และให้ท่านมีมรดกด้วยกันกับบรรดาธรรมิกชนขออภัยค่ะ 사도 바울은 교회에게 가장 간절히 원했던 것은 말씀이 너희를 세운다는 것을 강조했습니다. ตรงนี้นะคะมีเน้นไว้ว่าคำแห่งพระคุณของพระองค์เนี่ยสามารถก่อสร้างท่านขึ้นได้ค่ะ 사도행전에 보면요, 바울이 이곳저곳 계속 돌아다니면서 복음을 전하고 교회를 세웠습니다. ถ้าเกิดว่าเราอ่านในพระธรรมกิจการของอัครทูตดีๆนะคะจะเห็นได้ว่าเปาโลเนี่ยไปตรงนั้นตรงนี้และก็เกิดเป็นคริสตจักรขึ้นมามากมายหลายแห่งค่ะ 그런데요, 바울이 같이 있을 때는 하나님 말씀을 가까이 하고 변화되었는데 바울이 다른 지역으로 떠나니까 식구들이 힘이 약해지는 거예요. ตอนที่อยู่กับเปาโลนะคะความเชื่อก็มั่นคงแข็งแกร่งค่ะ แต่เมื่อเปาโลออกไปยังพื้นที่อื่นนะคะก็ทำให้ความเชื่อของคนที่อยู่ตรงนี้อ่อนแอลงค่ะ 그 이유가 무엇일까요? ทุกคนคิดว่าเหตุผลมันคืออะไรคะทำไมถึงเป็นแบบนั้น 바로 말씀을 가까이 하지 않는 겁니다. ก็เพราะว่าไม่ได้อยู่ติดสนิทกับพระวจนะของพระเจ้าค่ะ
여러분 이 교회에 피사눌리 교회에 제가 같이 있으면 성장하고 제가 혹시 다른 데로 떠나면 여러분 신앙생활 안 할 거예요? ทุกคนคิดว่าถ้าอาจารย์อยู่กับเราทุกคนที่คริดจักรพิษณุโลกตรงนี้ ความเชื่อของเราจะเติบโตขึ้น หรือว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์ออกไปอยู่ที่อื่น แล้วความเชื่อของเราจะเติบโตขึ้นไหมคะ 여러분을 지키는 것은 목사가 아니라 하나님의 말씀인 거예요. สิ่งที่ทุกคนรักษาหรือว่าทำตามนะคะไม่ใช่ทำตามอาจารย์ แต่เป็นการรักษาพระวจนะของพระเจ้านั่นเองค่ะ 저는 그 말씀을 가르쳐주는 전달해주는 대리자일 뿐입니다. คือสิ่งที่อาจารย์กำลังประกาศหรือว่าเทศนาให้กับทุกคนนะคะเป็นเพียงแค่มาส่งต่อเท่านั้นค่ะเป็นผู้แทนที่จะมาส่งต่อพระวจนะของพระเจ้า 그래서 사람의 말을 따라가는 것이 아니라 하나님 말씀을 잘 따라가야 되는 거예요. ดังนั้นนะคะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะต้องเดินตามคำพูดของมนุษย์ แต่ว่าเราต้องดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้าให้เป็นอย่างดีค่ะ 여러분이 버스를 타고 치앙마이를 가고 싶어요. ทุกคนคะสมมติว่าทุกคนเนี่ยอยากจะขึ้นรถบัสไปที่เชียงใหม่ 근데 버스 표지판에 여기 치앙마이라고 적혀 있어요. รถบัสนะคะบนรถบัสเนี่ยมีป้ายเขียนว่าเชียงใหม่ 그런데 나는 이 차는 방콕으로 갈 거야 생각합니다. แต่ว่าเราคิดว่ารถบัสคันนี้มันไปกรุงเทพแน่ๆเลย 그 버스는 치앙마이로 가요, 방콕으로 가요? ทุกคนคิดว่ารถบัสคันนั้นจะขึ้นเชียงใหม่หรือว่าจะลงไปกรุงเทพคะ 치앙마이로 가죠. ไปเชียงใหม่ใช่ไหมคะ 내 생각과 다른 사람의 말을 따라가는 것이 아니라 그 표지판을 따라가야 되잖아요. คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเชื่อคำพูดคนอื่น หรือว่าความคิดของตัวเองแต่เราควรที่จะเชื่อในป้ายในสิ่งที่เป็นความจริงตรงนี้ค่ะ 그 버스 표지판이 바로 하나님의 말씀이고 우리 길잡이예요. และป้ายบนรถบัสนะคะนั่นก็คือพระวจนะของพระเจ้าที่เราควรจะไปตามนั่นเองค่ะ 그리고 이 말씀을 가까이 하면 할수록 더 어제 배웠죠? 보물을 찾는 것과 똑같습니다. และการที่เราอยู่ติดสนิทกับพระวจนะของพระเจ้านี้ก็เหมือนที่เราเรียนไปเมื่อวานใช่ไหมคะเหมือนกับการที่เราขุดหาสมบัตินั่นเองค่ะ 보물은 누가 잘 찾을까요? แล้วคนที่จะหาสมบัติได้เป็นอย่างดีต้องเป็นคนแบบไหนคะ 보물을 사모하는 사람이 빨리 찾습니다. คนที่ปรารถนาอยากจะได้สมบัติคนที่ต้องการก็คือจะหาสมบัติค่ะ 우리도 하나님 말씀을 사모하면 그만큼 더 성장할 수 있습니다. เราเองก็เช่นเดียวกันถ้าเราปรารถนาพระวจนะของพระเจ้ามันก็จะทำให้ความเชื่อของเราเนี่ยเติบโตขึ้นไปมากยิ่งเท่านั้นค่ะ 시편 119편 131절 내가 주의 계명을 사모함으로 입을 열고 헐떡였나이다. ในพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อที่131นะคะบันทึกไว้ว่าข้าพระองค์เหนื่อยหอบจนอ้าปากเพราะข้าพระองค์ปรารถนาพระบัญญัติของพระองค์ 여러분 목마른 사슴이 시냇물을 찾으면 입을 헐떡헐떡거리잖아요. ทุกคนคะกวางนะคะเวลาที่มันหิวน้ำเนี่ยมันก็จะไปที่ลำธารแล้วมันก็จะหายใจแรงปากมันก็จะพะงาบค่ะ 돈을 사모하는 사람은요. 돈을 벌기 위해서 모든 시간과 마음을 거기에 쏟는 거예요. ส่วนคนที่อยากจะหาเงินนะคะคนที่ร้อนเงินเนี่ยก็จะรีบไปหาเงินแล้วก็อยากจะหาเงินนะคะ 자식이 소중한 사람은 자식을 사모하기 때문에 자식 키우는데 모든 시간과 물질을 다 쓰는 겁니다. ส่วนคนที่อยากจะเลี้ยงลูกให้ดีนะคะก็ทุ่มเทเสียสละเวลาให้กับลูกอย่างเดียวค่ะ 그런데 우리는 어디에 사모해야 될까요? แล้วถ้าอย่างนั้นล่ะคะเราเนี่ยต้องปรารถนาไปที่อะไรคะ 돈, เงินหรือเปล่าคะ 음식, หรือว่าอาหารการกิน 사람, หรือว่าคน 권력, หรือว่าอำนาจ 이건 세상 사람들, 구원받지 않은 사람들이 사모하는 거예요. สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คนที่อยู่ในโลกนี้ปรารถนาค่ะ 우리는 하나님의 말씀을 사모하고 입을 헐떡여야 됩니다. เรานะคะจะต้องปรารถนาพระวจนะของพระเจ้าด้วยการที่อ้าปากอยากจะได้อยากจะปรารถนาค่ะ 시편 119편 60절 말씀에도 주의 계명을 지키기에 신속히 하고 지체치 아니하였나이다. ในข้อที่60นะคะมีบันทึกไว้ว่าข้าพระองค์รีบโดยไม่ล่าช้าที่จะปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ 하나님 여기 우리한테 무엇을 빨리 하라고 했어요? ทุกคนนะคะเพราะพระเจ้าตอนนี้กำลังบอกให้เรารีบทำอะไรคะ
무엇을 빨리 하래요? บอกว่าให้รีบทำอะไรคะ 하나님 말씀을 지키는 것. ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์ 네. 세상에는 빨리 해야 될 게 있고 천천히 해야 될 게 있잖아요. คือในโลกใบนี้มันอาจจะมีสิ่งที่เราจะต้องรีบทำหรือว่าค่อยๆทำก็ได้ใช่ไหมคะ 하나님과 관련된 것은 빨리 신속히 해야 됩니다. แต่ว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าเราจะต้องรีบทำค่ะ 그래서 우리 형제 자매님들께서 말씀을 지키려는 마음이 있으면 하나님이 더 말씀을 깨닫게 도와주십니다. ดังนั้นนะคะถ้าพี่น้องของเรามีจิตใจที่อยากจะตระหนักรู้ถึงพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็จะทรงประทานความตระหนักรู้นั้นให้เราได้รู้ค่ะพระองค์จะทรงช่วยเราค่ะ 요한복음 14장 21절 말씀에 나의 계명을 가지고 지키는 자라야 나를 사랑하는 자니. 네, 여기까지 읽겠습니다. ในพระธรรมยอห์นนะคะบทที่14ข้อที่21ใครที่มีบัญญัติของเราและประพฤติตามบัญญัตินั้นเรานั้นคนนั้นเป็นคนที่รักเรา 여기 예수님이 우리를 사랑한다는 증거가 무엇입니까? ทุกคนคะหลักฐานที่ว่าพระเยซูรักเราเนี่ยคืออะไรคะ 바로 나를 위해서 십자가에서 죽어주신 겁니다. ก็คือการที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเรานั่นเองค่ะ 그러면 그 사랑을 받은 우리가 예수님을 사랑한다는 증거가 뭘까요? และถ้าอย่างนั้นคนที่รับความรักอย่างเราเนี่ยเรามีหลักฐานอะไรที่ว่าเรารักพระองค์คะ 여기 답이 나와 있죠? ตรงนี้มีคำตอบอยู่ใช่ไหมคะ 하나님 말씀을 가지고 있고 지키는 자가 예수님을 사랑하는 자입니다. ก็คือคนที่มีบัญญัติของพระองค์และประพฤติตามบัญญัติเหล่านั้นคนนั้นก็เป็นคนที่รักพระองค์ค่ะ 예수님 말씀, 하나님 말씀을 배우고 그리고 순종하지 않는데 예수님 사랑한다라고 말하면 거짓말이 되겠죠. คือถ้าอย่างนั้นคนที่บอกว่ารักพระเจ้ารักพระเยซูแต่ว่าไม่เชื่อฟังแสดงว่าคนนั้นโกหกใช่ไหมคะ 여기 우리가 말씀 생활을 크게 5가지로 좀 분류할 수 있습니다. ตรงนี้นะคะการดำเนินชีวิตในพระวจนะเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น5ข้อใหญ่ๆค่ะ 자, 1번 따라해 보겠습니다. 듣기, พูดตามนะคะข้อ1การได้ยิน 읽기, การอ่าน 묵상, การไข้ควร 암송, การท่องจ 실천. ำการปฏิบัติ 여기 1번부터 4번까지 하는 이유는 바로 5번 순종하기 위해서 하는 겁니다. ตรงนี้นะคะเหตุผลที่เราจะต้องทำในข้อ1ถึงข้อ4ซึ่งนั่นมันก็นำมาซึ่งข้อ5ค่ะเป็นผลของการที่เราปฏิบัติตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ4นั่นเอง 여기 1번부터 5번까지 가면 갈수록 점점 힘든 거예요. คือข้อ1ถึงข้อ5นี่นะคะพอเราทำไปเรื่อยๆเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยได้ค่ะ 제일 쉬운 것은 1번 듣기겠죠. สิ่งที่ง่ายที่สุดคือข้อ1ใช่ไหมคะคือการได้ยินง่ายที่สุด 여러분 오늘 여기 앉아서 잘 말씀 듣고 계시죠? อย่างเช่นวันนี้เราก็นั่งกันอยู่แล้วก็ได้ยินได้ฟังอยู่ใช่ไหมคะ 믿음은 들음에서 나기 때문에 여러분 말씀을 잘 듣는 게 제일 중요해요. เพราะว่าความเชื่อนั้นเกิดจากการได้ยินดังนั้นการที่ทุกคนจะต้องตั้งใจฟังเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ 그러면 신앙생활을 잘하기 위해서는 말씀을 듣는 시간과 장소를 잘 선택하면 되잖아요. และการที่เราจะให้ความเชื่อของเราเติบโตขึ้นได้เป็นอย่างดีเราจะต้องเลือกเลือกเวลาและสถานที่ให้ดีใช่ไหมคะ 예, 우리 수요일, 토요일, 주일 일주일 3번은 빠지지 않고 하나님 말씀을 듣기 위해서 노력하셔야 됩니다. เช่นใน1อาทิตย์เนี่ยเราจะต้องพยายามที่จะไม่ขาดการสามัคคีธรรมในวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ 저는 바빠서 할 수 없어요. แต่ฉันเนี่ยยุ่งมากเลยฉันไปไม่ได้หรอก 정말 바빠서 그런 건지 마음이 없는 건지 자신의 생각을 돌아봐야 됩니다. เราจะต้องมาทบทวนตัวเองดีๆนะคะมาย้อนกลับมาดูตัวเองดีๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่มีเวลาจริงๆหรือว่าเราไม่มีใจที่อยากจะมากันแน่ 여러분 병아리가 알을 깨기 위해서는 처음에는 너무 어렵고 힘들다고 합니다. ทุกคนคะลูกเจี๊ยบอะค่ะเวลามันจะฟักออกจากไข่มาเนี่ยมันในตอนแรกมันจะยากลำบากมากๆค่ะแต่ก็ต้องฟักออกมาค่ะ 그런데 힘으로 뚫고
알을 깨고 나와요, 안 나와요? แต่สุดท้ายแล้วพอมันใช้แรงอะค่ะสุดท้ายมันออกมาได้หรือไม่ออกมันไม่ออกมาคะ 병아리는 살기 위해서 그 알을 힘들지만 깨고 나와요. ค่ะสำหรับลูกเจี๊ยบนะคะเพื่อที่มันจะให้มันมีชีวิตรอดเนี่ยมันก็ต้องถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยยากนะคะแต่มันก็ใช้แรงเพื่อที่จะให้มันออกมามีชีวิตต่อไปได้ค่ะ 처음에는 말씀 듣기가 말씀을 참석하는 것이 이 알을 깨는 것처럼 너무 힘들고 어려울 수 있습니다. ก็เหมือนกับเรานี่แหละค่ะถึงแม้ว่าในตอนแรกเนี่ยการมาฟังการมาเรียนรู้พระวจนะเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าเราจะสามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะ 그런데 한번 알을 깨고 나면 내 신앙이 쭉쭉 성장한다는 것을 경험하게 될 거예요. และเราจะได้รับสัมผัสประสบการณ์ที่ว่าพอเราออกมาได้ปุ๊บเราก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ 그리고 두 번째 단계가 뭐였죠? และขั้นตอนที่สองคืออะไรนะคะ 읽기. การอ่าน 읽기는 듣기보다 좀 더 힘들어요. การอ่านเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากกว่าการได้ยินค่ะ 읽기는 여러분이 집에 가셔가지고 성경책을 직접 펴야 되잖아요. เพราะว่าการอ่านเนี่ยทุกคนต้องเวลาอยู่ที่บ้านก็อ่านคนเดียวใช่ไหมคะต้องอ่านเอง 그런데 간절히 사모하는 사람은 말씀을 읽으면 교훈을 받습니다. แต่ถ้าเราอ่านด้วยใจที่ปรารถนาอย่างจริงจังนะคะเราก็จะได้รับบทเรียนค่ะ 아, 내가 이렇게 살면 안 되겠구나. อ๋อฉันเนี่ยจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ได้ 아, 내가 이렇게 살아야 되겠구나. ฉันจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้สินะ 그 교훈받는 것이 하나님이 여러분에게 주시는 말씀이에요. การที่เราได้รับบทเรียนแบบนั้นนะคะคือการที่พระเจ้าเนี่ยทรงประทานพระวจนะนั้นให้กับเราแต่ละคนค่ะ 예. 이것이 습관이 되고 1년이 지나면 우리가 일독을 할 수 있는 겁니다. คือถ้าเราฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะใน1 ปีเนี่ยเราจะอ่านครบ1 รอบค่ะ 그래서 하루에 3장씩 읽으면 좋지만 또 너무 힘드시면 꼭 한 장이라도 꼼꼼하게 읽는 것이 하나님을 기쁘시게 하는 거예요. ก็ถ้าเกิดว่าการอ่านใน1 วันเนี่ย3 บทมันเป็นเรื่องที่ยากเกินไปนะคะก็อ่านสักวันละ1 บทก็ได้ค่ะเพียงเท่านี้นะคะพระเจ้าก็ทรงยินดีกับเราแล้วค่ะ 그리고 세 번째 단계가 뭐였죠? และขั้นตอนที่3คืออะไรคะ 예, 묵상. การไข้ครวญนั่นเองค่ะ 예, 이건 더 어려워요. การไข้ครวญยากยิ่งกว่าค่ะ 어렵지만 하고 나면 제일 기분이 좋은 게 묵상이에요. ถึงแม้ว่าจะยากนะคะแต่พอทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ 여러분 소가 힘이 세요. ทุกคนคะมีวัวตัวหนึ่งแรงเยอะมากๆค่ะ 맞죠? แรงเยอะใช่ไหมคะวัว 근데 풀만 먹는데 소가 왜 이렇게 힘이 셀까요? แต่กินแค่หญ้าทำไมถึงมีแรงเยอะขนาดนั้นคะ 우리는 고기를 먹지 않으면 힘이 안 생기잖아요. เพราะว่าแต่ว่าเราเนี่ยพวกเราทุกคนถ้าไม่กินเนื้อมันก็ไม่มีแรงใช่ไหมคะ 자, 그 소의 비결은 풀을 계속 되새김질하는 겁니다. คือถ้าให้เปรียบเทียบนะคะก็คือวัวเนี่ยมันเคี้ยวอาหารซ้ำๆซ้ำๆค่ะ 네, 풀을 한번 먹고 1번 위에 저장해요. 첫 번째 위. คือมันจะลงไปที่กระเพาะก่อนค่ะ 그리고 다시 꺼내서 또 씹어요. แล้วมันก็เอาจากกระเพาะเนี่ยขึ้นมาเคี้ยวอีกรอบหนึ่ง 두 번째 위에 저장해요. แล้วก็ไปที่กระเพาะอันที่2 다시 꺼내서 또 씹어요. แล้วก็คายออกมาแล้วก็เคี้ยวอีกรอบหนึ่งค่ะ 계속 반복합니다. ก็คือทำซ้ำๆอยู่เรื่อยๆค่ะ 예. 자, 말씀을 묵상한다는 것은 읽은 말씀을 반복하는 거예요. การไข้ควรนะคะก็คือการอ่านพระวจนะเนี่ยซ้ำๆค่ะ 반복하고 생각하면요. 하나님이 더 깨닫게 도와주십니다. ถ้าอ่านซ้ำๆและคิดซ้ำๆนะคะคิดทบทวนซ้ำๆเนี่ยพระเจ้าก็จะช่วยให้เราเข้าใจพระวจนะนั้นได้เป็นอย่างดีค่ะ 어떤 자매님은 냉장고에 하나님 말씀을 붙여놓고 냉장고 문을 열 때마다 본대요. พี่น้องบางคนนะคะก็ติดพระวจนะเนี่ยเขียนใส่กระดาษไว้ที่ตู้เย็นค่ะเวลาเปิดปิดเนี่ยก็จะเห็นพระวจนะอยู่ตลอดค่ะ 어떤 형제님은 운전할 때 이 유리 앞에 말씀을 붙여놓고 운전할 때마다 읽는데요. หรือว่าพี่น้องบางคนนะคะอาจพี่น้องชายบางคนเนี่ยติดพระวจนะไว้บนกระจกเวลาขับรถนะคะเวลาขับรถไปก็จะเห็นพระวจนะติดอยู่ที่กระจกค่ะ 어떤 분은 화장실에 붙여놔서 화장실 갈 때마다 또 쳐다봐요. หรือบางคนนะคะเวลาเข้าห้องน้ำนะคะก็ติดพระวจนะไว้ที่ผนังของห้องน้ำเวลาเข้าห้องน้ำก็จะเห็นพระวจนะนั้นค่ะ 반복해서 말씀을 읽고 생각하는 것을
묵상이라고 합니다. การที่เราคิดซ้ำๆอ่านซ้ำๆเกี่ยวกับพระวจนะนะคะ นั่นเรียกว่าการใคร่ควรพระวจนะค่ะ 그리고 네 번째 단계가 바로 암송, 말씀을 외우는 거예요. และขั้นตอนที่สี่นะคะคือการท่องจำพระวจนะนั่นเองค่ะ 근데 암송은 머리가 똑똑하고 좋은 사람이 잘하는 게 아니에요. แต่การท่องจำนะคะไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดก็เลยท่องจำได้ดีแบบนี้ไม่ใช่ค่ะ 말씀에 순종하려고 하고 반복적으로 읽는 사람이 암송을 잘해요. แต่เป็นเพราะว่าเขาเชื่อฟังนะคะและท่องจำอยู่ซ้ำๆนะคะทำให้จำได้ดีค่ะ 여러분 사람들 만나서 전도할 때 내가 무슨 말을 해야 되지? 잘 생각이 안 날 때가 있죠. ทุกคนคะเวลาที่เราจะไปประกาศให้คนอื่นเนี่ยบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าไม่รู้จะพูดอะไรแบบนี้ก็มีใช่ไหมคะ 그때 말씀을 암송하고 있으면 전도할 때 굉장히 유리합니다. ในตอนนั้นนะคะถ้าเราท่องจำพระวจนะไว้ในใจเนี่ยเราสามารถที่จะประกาศออกไปด้วยบทพระวจนะที่เราท่องจำนั้นก็ได้ค่ะ 여러분 사람을 변화시키는 것은 여러분의 말재주, 말 능력이 아니라 하나님 말씀이에요. ทุกคนคะอย่าลืมว่าไม่ใช่ด้วยความสามารถของคนเรานะคะที่เปลี่ยนแปลงคน แต่ว่าเป็นพระวจนะของพระเจ้านะคะที่ทำให้เราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ 여러분 제가 여기 서서 설교를 하지만 제 말의 능력에 있는 것이 아니라 하나님 말씀의 능력이 있는 거예요. ทุกคนคะการที่อาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้ และเทศนาพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่มาซึ่งความสามารถของอาจารย์นะคะ แต่ว่าเป็นฤทธานุภาพที่พระเจ้าทรงประทานให้โดยพระวจนะค่ะ 그래서 나를 변화시키는 것은 환경이 아니라 하나님 말씀이라는 것을 꼭 기억하세요. ดังนั้นนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยจำไว้ว่าความสามารถของเราที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคนแต่มันเกิดจากพระวจนะของพระองค์นั่นเองค่ะ 이 네 가지를 우리가 반복적으로 하면 다섯 번째 실천, 순종하는 사람이 될 수 있습니다. ถ้าเกิดว่าเราทำในข้อ1ถึงข้อ4เนี่ยซ้ำๆนะคะมันจะทำให้เกิดเป็นข้อที่5ออกมาค่ะ 그리고 성경을 읽을 때 좀 좋은 방법이 있습니다. และวิธีการอ่านพระคัมภีร์นะคะมีวิธีที่ดีอยู่ค่ะ 처음에는 신약 성경 요한복음을 한번 자세히 읽어보세요. ตอนแรกนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มจากการอ่านพันธสัญญาใหม่ก็คือเริ่มจากพระธรรมยอห์นก่อนค่ะ 요한복음은 예수님이 어떤 분이신지 자세하게 나와 있습니다. พระธรรมยอห์นนะคะเป็นบทที่เขียนไว้เกี่ยวกับพระเยซูอย่างละเอียดว่าพระองค์เนี่ยเป็นใครค่ะ 그리고 구원이 무엇인지 복음이 무엇인지 자세하게 나와 있습니다. และมีบันทึกไว้อย่างละเอียดว่าความรอดคืออะไรการบังเกิดใหม่คืออะไรค่ะ 그래서 제가 한국에 있을 때 어떤 분들은 요한복음 1년에 12번 읽기 이런 사람도 있었어요. 1년에 요한복음 12번 읽기. คือที่เกาหลีอะค่ะมีคนนึงอ่านยอห์นเนี่ยใน1รอบเนี่ยอ่านใน1ปีอ่านอยู่2รอบค่ะ 요한복음이 우리의 신앙을 성장하는데 굉장히 유익한 책입니다. 요한복음은 우리의 신앙을 성장하는 유익한 책이에요. คือยอห์นนะคะพระธรรมยอห์นเนี่ยเป็นหนังสือที่จะสามารถทำให้ความเชื่อของเราเติบโตขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะ 그리고 두 번째로는 요한복음을 읽고 나서 사도행전을 읽으시면 좋습니다. และหลังจากที่เราอ่านพระธรรมยอห์นจบแล้วนะคะก็อยากให้อ่านกิจการของอัครทูตตามมาค่ะ 초대교회가 어떻게 시작되었고 성령님이 어떻게 능력을 행하시는지가 잘 기록되어 있습니다. ในพระธรรมกิจการนะคะมีการบันทึกอย่างชัดเจนว่าคริสตจักรในยุคแรกเนี่ยเริ่มต้นได้ยังไงค่ะ 그리고 사도행전을 통해서 우리가 전도하는데 위로가 되고 힘을 얻을 수 있습니다. และจากการอ่านกิจการของอัครทูตนะคะเราจะได้รับกำลังใจและการหนุนใจในการประกาศค่ะ 그 다음에 마태복음부터 사복음서를 읽으시면 돼요. และหลังจากนั้นนะคะก็ให้ย้อนกลับไปอ่านมัทธิวมาจนถึงกิจการอีกรอบหนึ่งค่ะ 그리고 순서대로 교회 서신서를 읽으시면 됩니다. และก็อ่านตามลำดับไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ 그 다음에 신약을 다 읽으면 구약 성경을 그때 읽으세요. และหลังจากที่เราอ่านพันธสัญญาใหม่เสร็จแล้วเราค่อยไปอ่านพันธสัญญาเดิมก็ได้ค่ะ 여기 베드로후서 3장 16절 말씀 같이 읽겠습니다. ตรงนี้นะคะในพระธรรม2เปโตรบทที่3ข้อที่16เราจะอ่านพร้อมกันค่ะ
ในจดหมายทุกฉบับของเขาก็ได้กล่าวถึงเหตุการณ์เหล่านี้ไว้แล้ว ในจดหมายเหล่านั้นมีบางอย่างที่เข้าใจยาก ซึ่งคนทั้งหลายที่รู้เท่าไม่ถึงการ และมีใจไม่มั่นคงได้บิดเบือนข้อความเสีย เหมือนอย่างที่เขาได้บิดเบือนข้ออื่นๆในพระคัมภีร์ อันเป็นเหตุให้ตนเองพินาศ 자, 이 말씀에 우리가 하나님 말씀을 읽을 때 알기 어려운 것들, 이해하기 힘든 것들이 있습니다. คือพระวจนะนี้นะคะก็ได้บอกว่าในตอนที่เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราเข้าใจยากค่ะ 그러면 그것을 내 생각대로 자의적으로 해석하면 안 돼요. แต่ถึงอย่างนั้นนะคะเราจะไปคิดเข้าใจตามความคิดของตัวเองไม่ได้ค่ะ 여러분이 이해되지 않는 말씀은 아직 소화할 수 없는 음식과 똑같아요. พระวจนะที่เรายังไม่เข้าใจนะคะเปรียบเสมือนอาหารที่ยังย่อยไม่ดีค่ะ 여러분 갓난아기는 쌀밥 소화해요? ทุกคนครับเด็กทารกสามารถย่อยอาหารย่อยข้าวสวยได้ไหมคะ 네, 소화를 못하기 때문에 먹으면 안 돼요. ย่อยไม่ได้ก็เลยห้ามกินเด็ดขาดค่ะ 젖을 먹고 이유식을 먹고 그 다음에 밥을 먹어야 돼요. เริ่มจากกินนมก่อนค่ะต้องกินนมแม่ก่อนแล้วจึงค่อยกินอาหารบดจากนั้นสุดท้ายค่อยกินข้าวสวยได้ค่ะ 여러분이 성경을 읽다가 모르는 것은 그냥 넘어가시면 됩니다. ทุกคนคะถ้าในเวลาที่เราอ่านพระวจนะพระคัมภีร์แล้วเราไม่เข้าใจก็ให้ข้ามในส่วนที่เราไม่เข้าใจไปก่อนค่ะ 여러분 생선 먹는 거랑 똑같아요. เหมือนกับการกินปลาค่ะทุกท่าน 생선 먹을 때 뼈가 너무 많아요. ตอนกินปลาเราเจอก้างเยอะเลยใช่ไหมคะ 그럼 어떻게 먹어요? แล้วจะกินยังไงคะต้องกินยังไง 뼈를 골라내고 살을 먹잖아요. ต้องเลือกเอาก้างออกแล้วกินแค่เนื้อมันถูกต้องไหมคะ 그런데 뼈 있다고 그냥 생선을 다 버리면 안 되잖아요. แต่ว่าเราจะแบบเห็นก้างแล้วเราทิ้งปลาไปทั้งตัวไม่ได้ใช่ไหมคะ 예. 우리가 성경을 읽을 때 모르는 게 있으면 이 가시, 생선 가시를 만나는 것과 똑같은 거예요. คือพระวจนะที่เราไม่เข้าใจก็เช่นเดียวกันค่ะเหมือนกันที่เรากินปลาแล้วเราเจอก้างค่ะ 예. 그래서 일단 접어두고 이해 안 되는 것은 넘기고 쭉 읽으시면 됩니다. ก็คือก็ให้ละเว้นในส่วนที่เราไม่เข้าใจไว้ก่อน แล้วก็กลับไปอ่านในสิ่งต่อไปได้เลยค่ะ 그리고 말씀을 이렇게 배울 때마다 아, 이 뜻이었구나. 하나님께서 깨닫게 도와주시는 거예요. และเมื่อใดที่เราเข้าใจพระวจนะนะคะมันจะทำให้เข้าใจว่าอ๋อนี่สินะพระประสงค์ของพระเจ้าต้องการให้เป็นแบบนี้ 말씀을 듣다가 궁금한 것이 해결될 수 있으니까요. 꼭 그렇게 하시면 되겠습니다. คือเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจพระวจนะได้เป็นอย่างดีเราควรที่จะทำแบบนี้ค่ะ 자, 그리고 집중이 잘 안 될 때 소리 내서 읽어도 좋습니다. หรือว่าในตอนที่เราไม่สามารถที่จะจดจ่อกับพระวจนะได้ให้อ่านออกเสียงออกมาก็ได้ค่ะ 잠이 올 때도 소리 내서 읽으면 되겠죠. ช้ำมือ 잠이 올 때. หรือว่าตอนนอนนะคะอ่านออกเสียงมาก็ได้ค่ะ 우리 그리스도 안에서 말씀 생활에 대해서 배웠습니다. ก็ในวันนี้นะคะเราได้เรียนเกี่ยวกับชีวิตตามพระวจนะในพระคริสต์กันไปค่ะ 우리가 정말 신앙이 단단해지려면 말씀으로 하나가 되어야 됩니다. คือถ้าอยากให้ชีวิตของเราเติบโตขึ้นนะคะเราจะต้องทำตามขั้นตอนค่ะ 그래서 단단해진 우리가 우리 사랑하는 가족들, 친척들에게 이 복음을 전했으면 좋겠습니다. และเราก็อยากให้ทุกท่านนะคะประกาศสิ่งนี้ที่เป็นความจริงนี้นะคะออกไปให้กับคนที่เรารักได้รู้ค่ะ 기도하고 마치겠습니다. เดี๋ยวเราจะอธิษฐานและจบการสามัคคีธรรมในวันนี้ค่ะ 우리를 죄에서 구원해 주신 고마우신 하나님 감사합니다. ขอบพระคุณพระบิดาที่ทรงประทานให้แก่เรา 이 세상에 사탄 마귀가 우리를 속이고 신앙생활을 방해하고 있습니다. ในโลกใบนี้มารซาตานกำลังล่อลวงเราทำให้เราหลงผิด 하나님 말씀을 가까이 함으로 신앙이 성장하고 순종할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถเชื่อฟังและดำเนินตามพระวจนะของพระองค์ได้ด้วยเถิด 우리의 인생에 말씀이 제일 중요하고 인생의 전부가 될 수 있도록 인도해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงนำให้พระวจนะของพระองค์เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของเราด้วยเถิด 이 확신한 일에 거할 수 있도록 우리 형제 자매님들 붙잡아 주시옵소서. และขอพระองค์ทรงช่วยให้เรามีความเชื่อที่มั่นคงได้ด้วยเถิด
우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 아멘.